สวัสดีครับเพื่อนๆที่กำลังติดตามชมช่อง After Work กันอยู่ในขณะนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตต้นฝรั่งที่ได้ใส่ปุ๋ยสูตร15 15 15เมื่อคราวที่แล้วนะครับก็คือเมื่อเดือนที่แล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็มาดูว่าหลังจากที่ใส่ปุ๋ยแล้วก็เด็ดยอดไปเนี่ยการตอบสนองปุ๋ยของต้นฝรั่งเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับเพื่อนๆปุ๋ยที่ให้เมื่อคราวที่แล้วก็ไม่ได้ให้เยอะนะครับผมก็ให้ปุ๋ย1ช้อนแกงเหมือนเดิมอย่างทุกๆครั้งนะครับแต่หลังจากนี้ไปเนี่ยผมคิดว่าต้องให้เยอะแล้วนะครับเพราะว่าต้นฝรั่งมันก็มีความสูงแล้วก็กิ่งใบก็เยอะพอสมควรแล้วนะครับไม่เหมือนเมื่อคราวก่อนก็ต้องเพิ่มปริมาณปุ๋ยมากขึ้นนะครับเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของต้นฝรั่งนะครับตอนนี้ความสูงก็ประมาณเอวนะครับแต่ถ้าไม่เด็ดนี่ก็น่าจะสูงกว่านี้แล้วนะครับอันนี้ก็ผมก็เด็ดยอดอยู่เรื่อยๆเพื่อให้ได้ทรงต้นตามที่ผมต้องการนะครับแต่ตอนนี้ผมปล่อยให้กิ่งยาวแล้วเพราะว่าคิดว่าได้ทรงกิ่งที่ต้องการแล้วนะครับเพราะว่าถ้ากิ่งมันเยอะกว่านี้เนี่ยกลัวว่ามันจะรับน้ำหนักไม่ไหวนะครับก็ต้องเบรกไว้ก่อนนะครับสำหรับการเด็ดยอดก็เด็ดไป4 รอบนะครับครั้งที่แล้วนี่ก็เป็นครั้งสุดท้ายนะครับเด็ดไปแล้ว4 รอบแล้วก็ทุกๆครั้งก็จะใส่ปุ๋ยเหมือนกันนะครับแต่ช่วงแรกๆผมจะใช้ปุ๋ยสูตร25 77นะครับในช่วงแรกๆนะครับแล้วในครั้งแรกนะครับส่วนครั้งถัดมาผมก็จะใช้ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับสูตร15 15 15นะครับหลังจากที่ทำการเด็ดยอดแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำตามทันทีนะครับเพื่อให้ปุ๋ยมันละลายนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือสภาพผ่านมาแล้ว1 เดือนนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับสภาพต้นฝรั่งก็อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นอยู่นี้นะครับเพื่อนๆผมก็เพิ่งจะตัดหญ้าไปนะครับแต่จะเห็นว่าฝั่งนี้นี่หญ้ามันจะยาวกว่าจะเริ่มยาวแล้วนะครับฝั่งนู้นนี่เพิ่งจะตัดเพราะว่าตัดฝั่งนี้เสร็จแล้วพอดีว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยฝนมันตกบ่อยนะครับเพื่อนๆฝนตกบ่อยมากก็เลยไม่มีโอกาสได้ตัดตรงนี้นะครับก็ฝนก็เพิ่งจะหยุดไปเมื่อไม่กี่วันนี้เองก็เลยได้ตัดให้มันเสร็จสักทีนะครับเดี๋ยวมาดูต้นฝรั่งกันต่อนะครับแล้วก็ตัดหญ้าเสร็จนะครับพอตัดหญ้าเสร็จก็เหมือนเดิมนะครับผมก็จะเอาหญ้ามาคุมไว้ตรงโคนเหมือนเดิมนะครับในคลิปที่แล้วเนี่ยจะเห็นว่าผมเปิดหญ้าออกนะครับเปิดหญ้าออกเพื่อที่จะใส่ปุ๋ยแล้วก็เปิดทิ้งไว้อย่างนั้นปรากฏว่ามันมีหญ้าขึ้นมาตรงที่เปิดเศษหญ้าออกนะครับผมก็เลยคิดว่าคุมไว้แบบนี้น่าจะดีกว่าเพราะว่าเป็นการป้องกันวัชพืชขึ้นบริเวณโคนต้นได้นะครับดีกว่าเปิดออกนะครับเพราะว่าเปิดออกแล้วผมพบปัญหานะครับพบปัญหาก็เลยกลับมาคุมไว้เหมือนเดิมดีกว่าแล้วก็ครั้งต่อไปเนี่ยใส่ปุ๋ยครั้งต่อไปนะครับมันก็ไม่ได้ใส่ข้างในแล้วนะครับไม่ได้ใส่ข้างในโคนแล้วก็จะขยับออกมาข้างนอกนะครับก็จะโรยรอบนอกไว้เลยนะครับเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยผมให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่ากิ่งไม่ใช่ว่ารากฝรั่งเนี่ยตอนนี้มันยาวขนาดไหนแล้วนะครับตอนนี้ก็คือรากฝรั่งเนี่ยมันออกมาไกลแล้วนะครับต้นฝรั่งขนาดนี้นี่ก็คือรากมันก็ออกมาไกลพอสมควรแล้วนะครับก็มาโรยปุ๋ยไว้รอตรงนี้ข้างนอกเลยก็น่าจะได้นะครับก็น่าจะโอเคแล้วเพราะว่ารากมันก็เดินออกมาไกลละสภาพโดยรวมก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนี้นะครับที่จริงผมถ่ายคลิปหลายรอบแล้วพอดีท้องฟ้ามันไม่เป็นใจนะครับถ่ายออกมาไม่สวยผมก็เลยถ่ายแก้ใหม่นะครับเพราะว่าถ่ายไป 2-3 ครั้งลองเอาขึ้นไปตัดต่อแล้วภาพมันออกมามีสัญญาณรบกวนผมก็เลยจำเป็นต้องได้ถ่ายใหม่นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะรำคาญนะครับเพราะว่าดูแล้วมันไม่ชัดมันก็คลิปก็จะออกมาไม่น่าสนใจนะครับพอดีลูกสมุนลงมาด้วยนะวันนี้ลูกสมุนลงมาด้วยไปลูกไปทางอื่นก่อนชื่อสเต็กกับสตูนะครับตัวนี้สตู
สตูอันนี้สเต็กนะครับสเต็ก กำลังดื้อเลยสเต็กสตูออกไปก่อนลูกไปโอเคมาต่อกันนะครับก็จะมีบางต้นนะครับผมก็ยังต้องมีการเด็ดยอดอยู่นะครับยังมีการเด็ดยอดอยู่เพื่อที่จะสร้างกิ่งนะครับก็จะมีต้นนี้นะครับก็ยอดก็จะเริ่มมีมาแล้วนะครับเริ่มมีการแตกตาขึ้นมาบ้างแล้วนะครับนี่นะครับเพื่อนๆนี่อันนี้ก็คือผมเด็ดยอดไปแล้วประมาณ1 อาทิตย์นะครับ1 อาทิตย์ก็แถวนี้นะครับก็คือแถวนี้แปลงแถวนี้นะครับก็คือเด็ดยอดไปแล้ว1 อาทิตย์แต่ผมบางต้นผมไม่ได้เด็ดทุกต้นนะครับเลือกเด็ดเฉพาะกิ่งที่มันยาวแล้วก็กิ่งที่มันเลือกเด็ดเฉพาะกิ่งที่มันยาวกับเพื่อนนะครับอย่างตัวนี้นะครับต้นนี้ก็เด็ดยอดไปแล้ว2-3 กิ่งนะครับ2-3 กิ่งที่มันออกด้านข้างอย่างนี้ผมก็เด็ดนะครับก็คือพูดง่ายๆก็คือถ้าต้องการให้กิ่งไหนมันมียอดเพิ่มขึ้นก็จะเด็ดกิ่งนั้นนะครับเพื่อที่จะสร้างให้มีปริมาณกิ่งที่เยอะขึ้นนะครับเพื่อนๆโอ้สนุกกันใหญ่เลย สนุกกันใหญ่เลยนะครับสเต็กกับสตูสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังวางแผนจะทำสวนฝรั่งกิมจูแบบนี้นะครับถ้าเข้ามาเจอคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่ผมตัดสินใจจะทำสวนฝรั่งกิมจูเนี่ยมันหาแหล่งความรู้ได้ยากนะครับแหล่งความรู้ที่ให้เราเห็นเป็นขั้นเป็นตอนว่ากระบวนการมันเป็นยังไงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหายากนะครับช่วงแรกๆเนี่ยผมก็อย่างที่เพื่อนๆเคยติดตามกันมานะครับผมก็ตรงนู้นนะครับมันจะมีหญ้าหวานหลังแปลงหญ้าหวานตรงนั้นอ่ะมันก็จะมีแปลงทดลองฝรั่งกิมจูของผมนะครับช่วงแรกๆที่ผมยังไม่ทำแปลงฝรั่งกิมจูตรงนี้ผมก็สั่งซื้อไม่ใช่สั่งซื้อนะครับผมก็ไปซื้อกิ่งพันธุ์ฝรั่งกิมจูจากแถวนี้มานะครับมาปลูกเพื่อที่จะซ้อมมือก่อนนะครับก็พยายามรวบรวมความรู้จากคลิปต่างๆนะครับมาประติดประต่อแล้วก็ลองทำมาเรื่อยๆนะครับทำมาเรื่อยๆจนต้นมันโตได้ประมาณนี้แล้วนะครับข้างบนถึงจะตัดสินใจทำด้านล่างนะครับตัดสินใจทำแปลงตรงนี้ก็จากที่ทำซ้อมมือกันกับต้นซ้อมกับแปลงทดลองนะครับก็ได้ความรู้มาพอสมควรนะครับก็เลยมาทำแปลงนี้นะครับพอทำแปลงนี้ก็คิดว่าถ้าเราถ่ายทอดให้เพื่อนๆคนที่มีความสนใจในการที่จะทำฝรั่งกิมจูให้ได้ดูได้รู้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับถึงตัดสินใจทำเป็นคลิปขึ้นมานะครับสำหรับคลิปก็จะเรียบเรียงตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับตั้งแต่การเตรียมดินแล้วก็กระบวนการต่างๆมาจนปัจจุบันนะครับว่ามีขั้นตอนยังไงนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับพูดมาซะยาวนะครับก็คิดว่าน่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูช่อง Afterwork เป็นครั้งแรกก็รบกวนช่วยกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Afterwork ด้วยนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ติดตามกันแล้วก็ขอให้เพื่อนๆติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ